สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะพาทุกท่านไปทำความรู้จักกับนวัตกรรมดีๆจากโรงเรียนพระนีนวัชระกับแนวคิดการพัฒนารูปแบบโรงเรียนส่งเสริมพหุปัญญาสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโรงเรียนพระนีนวัชระเป็นสถานศึกษาขนาดใหญ่ในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสมุทรปราการเขต1สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการจัดการศึกษาระดับชั้นประถมวัยถึงชั้นประถมศึกษาปีที่6ตั้งอยู่เลขที่45ถนนสุขุมวิทตำบลปากน้ำอำเภอเมืองสมุทรปราการจังหวัดสมุทรปราการวิสัยทัศน์ของเรามีอยู่ว่าภายในปีการศึกษาพุทธศักราช 2572 โรงเรียนพระนีนวัชระเป็นโรงเรียนเห็นความสุขส่งเสริมผู้เรียนสู่ความเป็นเลิศทางวิชาการบนพื้นฐานของพหุปัญญาน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้วยการบริหารจัดการแบบมีส่วนร่วมมุ่งสู่โรงเรียนมาตรฐานสากลจากการนิเทศกำกับติดตามการจัดกระบวนการเรียนรู้พบว่านักเรียนมีภาวะการเรียนรู้ที่ถดถอยไม่มีสมาธิในการเรียนส่งผลให้เกิดปัญหาพฤติกรรมต่างๆหลายด้านข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานผู้ปกครองและตัวแทนนักเรียนโรงเรียนพระนินวัชระได้ประชุมระดมสมองเพื่อหาแนวทางการพัฒนาศักยภาพผู้เรียนให้ได้รับโอกาสเรียนรู้ตามวัยตามความถนัดเรียนรู้พัฒนาตนเองอย่างเต็มศักยภาพซึ่งร่วมพัฒนาการจัดการศึกษาให้นักเรียนเรียนดีมีความสุขโดยการพัฒนารูปแบบโรงเรียนส่งเสริมพหุปัญญาสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืน SDAE โมเดลซึ่งเป็นกระบวนการที่สำคัญอย่างหนึ่งสำหรับการเสริมสร้างการจัดการศึกษาเกิดการเรียนรู้ระหว่างครูกับนักเรียนส่งเสริมให้ทุกฝ่ายมีบทบาทในการจัดการเรียนรู้ของนักเรียนนักเรียนได้เรียนตามความถนัดและความสนใจของนักเรียนโดยมุ่งหวังให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อการพัฒนาการเรียนรู้และคุณภาพของผู้เรียนเป็นกระบวนการที่สำคัญที่ทำให้เกิดองค์ความรู้และทักษะใหม่ๆสามารถนำทักษะนั้นมาใช้ในการปฏิบัติงานที่มีประสิทธิภาพต่อไปวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนานักเรียนในการพัฒนารูปแบบโรงเรียนส่งเสริมพหุปัญญาสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนโรงเรียนพระนินวัชระเพื่อพัฒนาครูในการจัดกระบวนการการเรียนรู้ตามความถนัดและความสนใจเพื่อส่งเสริมพหุปัญญาของนักเรียนเพื่อพัฒนาผลสัมฤทธิ์ทางการเรียนของนักเรียนเพื่อพัฒนานักเรียนให้มีความสามารถที่หลากหลายกระบวนการพัฒนารูปแบบมีกระบวนการ4ขั้นตอนดังนี้ 1. S ศึกษาวิเคราะห์สภาพปัจจุบันปัญหาการบริหารจัดการศึกษาการส่งเสริมพัฒนาพหุปัญญานักเรียนโรงเรียนพระนินวัชระ SWOT The School 2. D พัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้การนิเทศภายในเป็นฐานเพื่อส่งเสริมพัฒนาพหุปัญญานักเรียนโรงเรียนพระนินวัชระ Develop the Model 3. Aทดลองใช้กระบวนการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้การนิเทศภายในเป็นฐานเพื่อส่งเสริมพัฒนาพหุปัญญานักเรียนโรงเรียนพระนินวัชระ Apply the Model 4. E ประเมินผลการใช้กระบวนการพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการศึกษาโดยใช้การนิเทศภายในเป็นฐานเพื่อส่งเสริมพัฒนาพหุปัญญานักเรียนโรงเรียนพระนินวัชระ Evaluate the Model จากนี้ขอเชิญทุกท่านได้รับชมภาพบรรยากาศของกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้นักเรียนได้แสดงความสามารถหลากหลายด้านในงานเปิดบ้านพหุปัญญาซึ่งเป็นผลผลิตจากการใช้รูปแบบดังกล่าวของเราครับ